หากลองได้กางสมุดภาพโปเกเด็กออกดูเราจะพบว่าโลกของโปเกมอนนั้นเต็มไปด้วยความหลากหลายที่น่าทึ่งมากมายหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับพวกมันในฐานะคู่หูในการแบทเทิลแต่เบื้องหลังรูปร่างหน้าตาเหล่านั้นก็ยังมีแง่มุมที่เป็นขีดสุดทางธรรมชาติซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นพลังที่เหนือคำบรรยายหรือพฤติกรรมสุดแปลกที่ขัดกับหลักฟิสิกส์คลิปนี้นะครับเราจะพาไปส่องเหล่าโปเกมอนที่ครองตำแหน่งความเป็นที่สุดในด้านต่างๆที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนจนอาจจะต้องร้องอุทานว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งก่อนจะไปดูกันนะครับว่ามีโปเกมอนตัวไหนบ้างในลิสต์นี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอาราคาซัมมหาปราชญ์แห่งโลกโปเกมอนอัจฉริยะ IQ 5,000 อาราคาซัมคือร่างวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของอับลาและคาดาบลาซึ่งเป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตที่โดดเด่นที่สุดในยุคแรกๆมีรูปลักษณ์กึ่งมนุษย์และมาพร้อมกับหนวดอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งถ้าเป็นตัวเมียหนวดจะสั้นกว่าตัวผู้นะครับร่างกายของมันเนี่ยจะดูสู้ผอมและมีเกราะสีน้ำตาลปกป้องตามจุดต่างๆแต่จุดเด่นที่สุดของมันไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างในกะโหลกต่างหากความฉลาดของอาราคาซัมมาพร้อมกับภาระที่หนักอึ้งที่แปลว่าหนักอึ้งจริงๆเนื่องจากสมองของมันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้นจนทำให้ส่วนหัวมีขนาดใหญ่และหนักเกินกว่าที่กล้ามเนื้อคอจะแบกรับน้ำหนักของมันไหวแต่แทนที่จะใช้กล้ามเนื้ออาราคาซัมกลับต้องใช้พลังจิตมหาศาลในการประคองหัวของตัวเองให้ตั้งตรงรวมถึงใช้เคลื่อนที่ร่างกายที่ค่อนข้างอ่อนแอของมันซึ่งซ่อนมันสมองระดับจักรวาลที่ประมวลผลเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องบนโลกนี้เอาไว้ด้วยค่า IQ ที่สูงเกิน 5,000 ทำให้มันสามารถประมวลผลและใช้พลังจิตได้ทุกรูปแบบแถมยังมีความสามารถในการระลึกชาติในแง่ของเหตุการณ์ที่ผ่านมามันจำได้ทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นไข่จนถึงตอนที่ฟักออกมาเป็นอับลาไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแต่ด้วยการประมวลผลที่แข็งแรงเกินไปจึงส่งผลข้างเคียงต่อสิ่งรอบข้างจากพลังจิตที่ล้นทะลักออกมาจนทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุนอกจากนี้นะครับเราเห็นอาราคาซัมถือช้อนเงิน2 คันอยู่เสมอซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาจากพลังจิตของมันเองทำหน้าที่เป็นเครื่องขยายสัญญาณเพื่อให้มันใช้พลังจิตและท่าไม่ตายได้แม่นยำขึ้นและอะไรก็ตามที่ถูกตักกินด้วยช้อนของอาราคาซัมจะกลายเป็นของอร่อยทันทีและถ้ามันเชื่อใจใครมากๆมันอาจจะมอบช้อนนำโชคนี้ให้เป็นของขวัญอีกด้วยนะครับสโลโป๊กที่สุดแห่งความเชื่องช้าที่ดันกลายเป็นที่สุดแห่งความอร่อยสโลโป๊กคือโปเกมอนลูกผสมที่มีลักษณะคล้ายกับซาลาแมนเดอร์ผสมกับฮิปโปโปเตมัสจุดเด่นที่สุดของมันคือดวงตาที่ดูว่างเปล่าเหมือนกับคนหลงลืมอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาถ้าพูดถึงความเชื่องช้าสโลโป๊กคือแชมป์ตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัยหากมันโดนทำร้ายมันต้องใช้เวลาถึง5 วินาทีกว่าที่สมองจะประมวลว่าโอ๊ยเจ็บหรือบางครั้งถ้าหางโดนงับมันอาจจะต้องใช้เวลาถึง1 วันเต็มๆกว่าจะรู้ตัวว่ามีอะไรติดอยู่ที่หางแม้แต่นักวิจัยในโปเกมอนสลีปยังถกเถียงกันว่าในขณะที่มันยืนเฉยๆทำหน้าว่างเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันตื่นหรือว่ามันหลับอยู่กันแน่หางของสโลโป๊กไม่ได้มีไว้แค่ประดับเท่านั้นแต่มันคือสุดยอดส่วนผสมในครัวทั่วโลกโปเกมอนเลยก็ว่าได้ปลายหางของมันจะหลั่งสารที่มีลักษณะคล้ายกับยางไม้รสหวานออกมาซึ่งนอกจากจะดึงดูดปลาให้ติดกับแล้วมนุษย์ยังทำมาเป็นอาหารรสเลิศได้ด้วยโดยเฉพาะในภูมิภาคอาโรลามักจะนำหางของสโลโป๊กไปตากแห้งเพื่อใช้ตุ๋นเป็นอาหารโฮมเมดส่วนในกาลาก็นิยมนำไปลมควันเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบทำแกงกะหรี่ที่โด่งดังเช่นกันข่าวดีก็คือหางของมันนั้นหลุดง่ายและงอกใหม่ได้ไวมากทำให้มันกลายเป็นวัตถุดิบที่หมุนเวียนได้โดยตัวโปเกมอนไม่ได้รับอันตรายเลยนั่นเองสโลโป๊กเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้นักวิจัยต้องกุมขมับมานักต่อนักมันมักจะลืมสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เป็นประจำจนบางครั้งก็เผลอดำน้ำลงไปล่าสัตว์แต่กลับกลายเป็นผู้ถูกล่าซะเองในบางพื้นที่ความเชื่องช้าของมันถูกมองว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าถ้ามันหาวเมื่อไหร่ฝนจะตกทันทีทำให้ผู้คนในแถบนั้นกราบไหว้บูชามันในฐานะเทพเจ้านั่นเองสำหรับคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบการได้มองหน้าซื่อๆของมันจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดแต่สำหรับบางคนก็คงจะรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันที่มันทำอะไรเชื่องช้าเกินไปวิชิวาชิโปเกมอนปลาจิ๋วที่อ่อนแอที่สุดที่เคยมีมาหากจะพูดถึงโปเกมอนที่อ่อนแอที่สุดหลายคนอาจจะนึกถึงมากิคาร์ฟแต่นั่นก็คงไม่ใช่ข้อเท็จจริงอีกต่อไปเมื่อได้รู้จักกับวิชิวาชิโปเกมอนประเภทน้ำที่ไม่ได้วิวัฒนาการตามปกติแต่ใช้ความสามารถพิเศษที่ชื่อว่าสคูลิ่งในการเปลี่ยนรูปร่างตามสถานการณ์ในร่างปกติตัวเดียวโดดๆของมันวิชิวาชิคือนิยามของความเปราะบางด้วยสเตตัสรวมเพียงแค่175ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือว่าน้อยจนน่าตกใจเพราะมันอ่อนแอกว่ามากิคาร์ฟซะอีกนะครับ
ในร่างนี้มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเป็นเพียงปลาตัวเล็กๆที่รอวันโดนจับกินแต่เมื่อใดก็ตามที่วิชิวาชิมีเลเวลถึง20ขึ้นไปและมี HP สูงกว่า 25% มันจะเรียกพวกพ้องมาล้อมตัวจนกลายเป็นปลาขนาดยักษ์จากปลาที่กระจอกที่สุดในเกมมันจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีพลังรวมสูงกว่า620กันเลยทีเดียวในร่างนี้มันจะอึดมากและโจมตีหนักสุดๆจนสามารถงัดกับโปเกมอนระดับตำนานได้อย่างสูสีเลยแต่ความเก่งกาจของมันก็เรียกได้ว่าแขวนอยู่บนเส้นได้ด้วยเหมือนกันเพราะถ้าเลือดน้อยกว่า 25% เมื่อไหร่มันจะวงแตกและกลับไปเป็นร่างโซโล่ที่อ่อนแอทันทีในตอนท้ายเทิร์นเทรนเนอร์ที่ใช้วิชิวาชิจึงต้องมีแผนการฮีลเลือดที่ยอดเยี่ยมหรือใช้ไอเทมพยุงเลือดให้เกินเกณฑ์อยู่เสมอไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระของทีมในพริบตาเลยวิชิวาชิคือนิยามของคำว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายได้อย่างชัดเจนที่สุดแล้วอีกทั้งยังสอนให้เรารู้ว่าพลังของความสามัคคีนั้นยิ่งใหญ่ได้มากขนาดไหนตราบใดที่มันยังรวมตัวกันได้แม้แต่ฉลามหรือวาฬก็ยังต้องถอยหนีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลือดของมันลดลงก็บอกเลยว่าตัวไก่ตัวมันครับจอเต็กเล็กพริกขี้หนูโปเกมอนจิ๋วที่อันตรายกว่าขนาดตัวในอนิเมะซีซั่น 14 ตอนโอชาวอตลอสสกาวช็อปเราได้เห็นวีรกรรมของมันชัดเจนเมื่อโอชาวอตของซาโตชิกำลังควานหาเปลือกหอยที่หายไปในพงหญ้าแต่ดันไปรบกวนเจ้าจอติ๊กที่แอบซ่อนอยู่จนโดนช็อตสวนกลับมาแบบหน้ามืดกันเลยทีเดียวด้วยความสูงเพียง 4 นิ้วและน้ำหนักเพียง 1.3 ปอนด์ทำให้เจ้าจอติ๊กครองตำแหน่งหนึ่งในโปเกมอนที่ตัวเล็กที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่จอเต็กคือปรมาจารย์ด้านการพรางตัวหากมันอยู่นิ่งๆเทรนเนอร์แทบไม่มีทางสังเกตเห็นได้เลยนอกจากจะเห็นการกระโดดหรือการเคลื่อนไหวเล็กๆในพงหญ้าเท่านั้นส่วนเหตุผลที่มันมีฉายาว่า Attacking Pokemon ก็มีที่มาจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ชาญฉลาดของมันนี่แหละเนื่องจากร่างกายที่เล็กจิ๋วของมันทำให้มันสร้างกระแสไฟฟ้าเองได้ไม่เพียงพอจอติ๊กจึงมักไปเกาะบนร่างกายของโปเกมอนตัวใหญ่ๆเพื่อดูดซับไฟฟ้าสถิตมาใช้เติมพลังให้ตัวเองแถมยังไม่ใช่แค่โปเกมอนตัวอื่นนะครับบางครั้งเนี่ยมันยังแอบย่องเข้าไปในบ้านของคนอื่นเพื่อไปเกาะตามปลั๊กไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเพื่อโซยพลังงานจนอิ่มแป้เห็นตัวเล็กจิ๋วแบบนี้เนี่ยแต่ก็อย่าได้ดูถูกขนาดตัวของมันเชียวนะครับแม้จะตัวเท่าฝ่ามือแต่กระแสไฟฟ้าที่มันปล่อยออกมาเพื่อถูกรบกวนนั้นเนี่ยแรงพอที่จะทำให้โปเกมอนขนาดกลางมึนงงได้เลยนะแถมท่านแมลงและไฟฟ้ายังเป็นคู่ท่าที่แก้ทางยากลำบากสำหรับหลายๆทีมอีกด้วยSlacking ลิงยักษ์จอมขี้เกียจพลังที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งเฉยหากพูดถึงโปเกมอนที่ขี้เกียจที่สุดในโลกชื่อของ Slacking จะปรากฏเป็นชื่อแรกเสมอมันคือเจ้าแห่งความสโลว์ไลท์ที่นิยามคำว่าขี้เกียจได้เห็นภาพที่สุดในจักรวาลโปเกมอนเลยก็ว่าได้แม้รูปลักษณ์ของมันเนี่ยจะดูเหมือนกับลิงยักษ์ที่น่าเกรงขามนะแต่พฤติกรรมของมันกลับสวนทางกันกับพลังทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงในโปเกเด็กซ์บันทึกไว้ชัดเจนว่าชีวิตประจำวันของมันนั้นแทบจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยถ้ายังมีของกินอยู่ข้างตัวเจ้า Slacking ใช้เวลาเกือบทั้งวันในการนอนเอกเนกและหลับปุ๋ยมันจะยอมขยับตัวก็ต่อเมื่อผลไม้หรือหญ้าในระยะที่มันเอื้อมถึงหมดเท่านั้นความขี้เกียจนี้ถูกสะท้อนออกมาเป็น Ability Taunt ในการต่อสู้ซึ่งบังคับให้มันต้องหยุดพักทุกๆ2เทิร์นทำให้คู่ต่อสู้มีจังหวะหายใจหรือโต้กลับได้นั่นเองแต่ภายใต้ความนิ่งเฉยนั้นก็อยากให้ท่าทางหาวอดๆของมันนั้นหลอกคุณได้เชียวนะเพราะเจ้า Slacking ไม่ได้ขี้เกียจไปวันๆในขณะที่มันนอนกลิ้งไปมาจริงๆแล้วมันกำลังสะสมพลังงานไว้ในร่างกายต่างหากและเมื่อถึงคราวจำเป็น Slacking จะสามารถปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดที่กักเก็บเอาไว้ได้ภายในครั้งเดียวซึ่งรุนแรงพอๆกับโปเกมอนระดับตำนานเลยแถมมีท่าเฉพาะตัวอย่าง Slack Off ที่ช่วยให้มันงีบหลับเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตกลับมาได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยไม่เชื่อต้องเชื่อครับว่าเจ้า Slacking มีค่าพลังรวมถึง670เลยทีเดียวซึ่งสูงกว่าโปเกมอนเริ่มต้นล่าง3ทุกตัวซะอีกน่าเสียดายที่หากมันไม่มี Ability ขี้เกียจคอยถ่วงไว้มันคงจะเป็นโปเกมอนที่โกงที่สุดในประวัติศาสตร์เกมเลยล่ะ Gastlyบอลก๊าซลอยได้กับวิญญาณร่างยักษ์ที่เบาดูดอากาศอย่างที่เราทราบกันว่าเจ้า Gastly และ Hunter ต่างก็ครองสถิติหนึ่งในโปเกมอนที่เบาที่สุดในโลกโดยมีน้ำหนักเพียงแค่ 0.1 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับแต่สิ่งที่เป็นปริศนาจริงๆก็คือเรื่องของส่วนสูงนี่แหละเพราะหลายคนอาจจะติดภาพว่าเจ้า Hunter เป็นแค่ดวงวิญญาณลอยไปลอยมาตัวเล็กๆแต่ความจริงคือมันมีความสูงถึง 1.6 เมตรซึ่งสูงกว่าคนทั่วไปบางคนซะอีกนะในขณะที่เจ้า Gastly สูงอยู่ที่ 1.3 เมตรแม้ Hunter จะสูงกว่า Gastly ถึง 30 เซนติเมตรแต่น้ำหนักของพวกมันกลับเท่าเดิมก็คือ 0.1 กิโลกรัมนั่นหมายความว่าแม้ Hunter จะตัวใหญ่ขึ้นและมีมืองอกเพิ่มออกมาแต่น้ำหนักตัวของมันนั้นกลับยังคงเท่าเดิมเป๊ะสื่อให้เห็นว่าร่างกายของมันขยายออกด้วยก๊าซที่เบาบางลงเรื่อยๆจนแทบจะกลายเป็นความว่างเปล่าที่มีรูปร่างไปแล้วความประหลาดที่สุดเกิดขึ้นเมื่อ Hunter วิวัฒนาการขั้นสุดท้ายกลายเป็นเก่งกล้า
จากที่เคยเบาแค่ 0.1 กิโลกรัมจู่ๆพอเป็นเกงก้ากับมีน้ำหนักพุ่งไปถึง 40.5 กิโลกรัมหรือก็คือหนักขึ้นกว่าเดิม 400 เท่าภายในพริบตาเดียวที่น่าตลกก็คือเจ้าเกงก้ากับเตี้ยลงกว่าฮอนเตอร์ซะอีกโดยมีความสูงเพียงแค่ 1.5 เมตรหายไปไหนถึง 10 เซนเนาะซึ่งนักทฤษฎีโปเกมอนเชื่อว่าในขณะที่แกสซี่และฮันเตอร์เป็นเพียงการ์ดพิษที่ลอยไปลอยมาแต่เมื่อกลายเป็นเก่งก้าร่างกายของพวกมันได้ควบแน่นพลังงานและมวลสารจนกลายเป็นรูปร่างที่มีเนื้อหนังมากขึ้นนี่จึงเป็นผลที่ในเกมเก่งก้าไม่ได้มีความสามารถลิมิเทตหรือว่าลอยตัวเหมือนร่างก่อนๆในเจนหลังๆเพราะร่างกายของมันนั้นหนักและมีมวลสารมากพอที่จะยืนบนพื้นดินได้แล้วนั่นเองแมคคาโกทากลาวาที่ร้อนแรงยิ่งกว่าดวงอาทิตย์แมคคาโกคือร่างวิวัฒนาการของสลักมาซึ่งเป็นโปเกมอนประเภทไฟหินร่างกายของมันแทบจะทั้งหมดประกอบด้วยแมกมาสีแดงฉานที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาและนั่นคือที่มาของสถิติสุดโหดครับโปเกเด็กระบุว่าอุณหภูมิภายในตัวของมันนั้นสูงถึง 10,000 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 10,000 องศาเซลเซียสขณะที่ผิวด้านนอกของดวงอาทิตย์โฟโตสเฟียร์เนี่ยมีอุณหภูมิเพียงแค่ 5,500 องศาเซลเซียสเท่านั้นนั่นแปลว่าเจ้าแมคคาโกเนี่ยร้อนกว่าดวงอาทิตย์เกือบ2 เท่าด้วยความร้อนขนาดนี้น้ำที่สัมผัสกับตัวมันจะระเหยกลายเป็นไอทันทีและตามหลักฟิสิกส์จริงๆหากมันยืนอยู่บนพื้นดินและหินรอบตัวของมันควรจะละลายกลายเป็นลาวาภายในไม่กี่วินาทีนอกจากนี้สิ่งที่ดูเหมือนหินบนหลังของมันจริงๆแล้วคือแมกมาที่เย็นตัวจนแข็งเปลือกนี้เนี่ยมีความเปราะมากเพียงแค่สัมผัสเบาๆก็จะแตกสลายได้แต่แมคคาโกสามารถซ่อมแซมร่างกายและเปลือกของมันได้ง่ายๆเพียงแค่เอาตัวไปลงจุ่มในลาวาใหม่เราจะเห็นเปลวไฟพุ่งออกมาจากรอยแตกของเปลือกบ่อยครั้งเพราะมันใช้เปลือกนี้ในการกักเก็บพลังงานความร้อนมหาศาลเอาไว้ซึ่งว่ากันว่าหากจำนวนแมคคาโกในธรรมชาติเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นคือลางบอกเหตุว่าภูเขาไฟกำลังจะระเบิดเพราะพวกมันอาศัยอยู่ในปล่องภูเขาไฟมานานนับหมื่นปีและไวต่อการเปลี่ยนแปลงใต้ผิวโลกมากนั่นเองครับเชดินจาโปเกมอนที่มี HP แค่1ความเปราะบางที่ทรงพลังที่สุดเชดินจาปรากฏตัวครั้งแรกในเจเนเรชันที่3ของภูมิภาคโฮเอ็นและสร้างความฮือฮาด้วยที่มาที่ไปสุดหลอนโดยมันไม่ได้วิวัฒนาการแบบปกติครับแต่มันจะปรากฏตัวขึ้นในปาร์ตี้ของคุณก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยวิวัฒนาการนินคาดาเป็นนินจาสโดยที่มีช่องว่างในทีมเหลือ1ช่องซึ่งมันคือเปลือกที่ถูกทิ้งไว้แต่จู่ๆก็มีวิญญาณเข้ามาสิงสถิตอยู่นั่นเองครับสิ่งที่ทำให้เชดินจากลายเป็นตำนานในสมรภูมิการต่อสู้คือความสามารถเฉพาะตัวอย่างวันเดอร์การ์ดที่จะทำให้มันแทบจะไร้พ่ายต่อการโจมตีทุกประเภทยกเว้นท่าที่ได้เปรียบธาตุเท่านั้นเช่นหากศัตรูไม่มีท่าธาตุไฟบินหินผีหรือมืดพวกเขาก็แทบจะทำอะไรเจ้าเปลือกแมลงตัวนี้ไม่ได้เลยแม้จะปล่อยท่าไม้ตายที่แรงแค่ไหนก็ตามแต่ความเทพของวันเดอร์การ์ดก็แลกมาด้วยเงื่อนไขที่โหดร้ายที่สุดเช่นกันเพราะไม่ว่าคุณจะอัพเลเวลไปถึง100หรืออัดยาเพิ่มพลังแค่ไหนเชดินจะมีเลือดเพียงแค่1 หน่วยเสมอเท่านั้นเองครับซึ่งในเกมโปเกมอนโกมันจะถูกจัดว่าเป็นโปเกมอนที่อ่อนแอที่สุดในแง่ของความอึดเพราะขอแค่โดนสะกิดด้วยท่าที่แพ้ทางเพียงนิดเดียวเนี่ยก็จะร่วงทันทีเชดินคือโปเกมอนที่ต้องใช้สมองในการเล่นสูงมากถ้าคุณอ่านเกมขาดและส่งมันลงเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่มีท่าแพ้ทางมันจะกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันพังแต่ถ้าก้าวพลาดเพียงแค่ก้าวเดียวมันก็พร้อมจะสลายไปในพริบตาเลจิเอเลคิเจ้าแห่งสายฟ้าที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์โปเกมอนในการเปิดตัวเจน 8 พร้อมกับกลุ่ม Legendary Titan รุ่นใหม่นั้นเลจิเอเลคิได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับเมตาเกมทันทีด้วยพลังทำลายล้างที่มาพร้อมกับความเร็วระดับทำลายสถิติโลกเลจิเอเลคิคือเจ้าของสถิติความเร็วพื้นฐานสูงถึง200ซึ่งถือว่าสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์เกมโปเกมอนเลยทีเดียวด้วยค่าพลังขนาดนี้มันแทบจะการันตีได้เลยว่าเลจิเอเลคิจะได้เป็นฝ่ายโจมตีก่อนในทุกๆเทิร์นศัตรูจะแซงหน้ามันได้ก็ต่อเมื่อใช้ท่าโจมตีลำดับแรกหรือ Priority Move เช่น Quick Attack หรือ Extreme Speed ไม่ก็เทรนเนอร์ฝั่งตรงข้ามต้องปั้นโปเกมอนสายสปีดมาอย่างหนักหน่วงจริงๆเท่านั้นนอกจากความเร็วแล้วเลจิเอเลคิยังมีเขี้ยวเล็บที่อันตรายมากคือความสามารถเฉพาะตัวที่ชื่อว่า Transistor โดยทุกครั้งที่ใช้ท่าโจมตีธาตุไฟฟ้าพลังโจมตีจะถูกคูณเพิ่มขึ้นทันที 50% ทำให้มันสามารถน็อกศัตรูหรือ One Hit KO ได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะได้ขยับตัวซะอีกถึงจะดูไร้เทียมทานแต่เลจิเอเลคิก็มีจุดอ่อนที่ชัดเจนเนื่องจากมันเน้นการโจมตีธาตุไฟฟ้าเป็นหลักหากเจอกับโปเกมอนธาตุดินที่แพ้ทางกันอย่างสิ้นเชิงเลจิเอเลคิก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อแลกกับความเร็วและพลังทำลายล้างค่าพลังป้องกันของมันนั้นจึงค่อนข้างต่ำครับหากถูกสวนกลับเพียงครั้งเดียวก็อาจจะร่วงได้ง่ายๆเช่นกันเลจิเอเลคิคือเครื่องพิสูจน์ว่าโลกของโปเกมอนความเร็วคือทุกสิ่งการที่มันสามารถควบคุมจังหวะของเกมได้ตั้งแต่เริ่มต้นทำให้มันยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับทีมที่เน้นการบุกเร็วคอปเปอร์ราจา
เมื่อช้างเหล็กกลายเป็นรถถังที่หนักที่สุดในปัตตภีคอปเปอร์ราชาจากภูมิภาคกาลาอาจจะดูเป็นช้างเหล็กตัวใหญ่ทั่วไปแต่ความลับที่ทำให้มันกลายเป็นฝันร้ายของคู่ต่อสู้ไม่ใช่แค่ขนาดตัวแต่คือ hidden ability ของมันนี่แหละซึ่งโดยปกติคอปเปอร์ราจามีน้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่650กิโลกรัมซึ่งก็ถือว่าหนักมากอยู่แล้วแต่เมื่อมันครอบครองความสามารถ heavy metal ที่จะเบิ้ลน้ำหนักตัวพุ่งทะยานเป็น2เท่าทันทีทำให้ตัวเลขดีดไปถึง 1,330 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวและด้วยตัวเลขนี้เองจึงส่งผลให้มันขึ้นไปบีบสถิติโปเกมอนที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์แซงหน้าบรรดาโปเกมอนในตำนานไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยการมีน้ำหนักมหาศาลไม่ได้มีไว้แค่โชว์ในโปเกเด็กเท่านั้นแต่มันคือเขี้ยวเล็บที่อันตรายที่สุดเลยก็ว่าได้ตัวอย่างเช่น Heavy Slam ถ้าโจมตีประเภทเหล็กที่จะแรงขึ้นตามส่วนต่างน้ำหนักระหว่างผู้ใช้กับเป้าหมายเมื่อคอปเปอร์ราจาหนักกว่า 1.3 ตันก็แทบไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่จะต้านทานแรงปะทะระดับรถ10ล้อชนนี้ได้เลยเช่นเดียวกันกับท่าสายไฟอย่าง Heat Clash ที่จะแปลเปลี่ยนน้ำหนักตัวให้กลายเป็นพลังทำลายล้างที่เผาผลาญศัตรูได้ภายในพริบตาแม้โลกโปเกมอนจะมีสัตว์ประหลาดจากต่างมิติหรือดวงดาวที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ Heavy Metal Copper ราจาคือเขาพิสูจน์ว่าบางครั้งเนี่ยพลังที่เกิดขึ้นจากวิวัฒนาการตามธรรมชาตินั้นก็น่าเกรงขามไม่แพ้กันใครที่คิดจะขวางทางช้างเหล็กตัวนี้คงต้องคิดใหม่หลายๆตลบเลยล่ะเอเทอร์นาแมกมังกรทมิฬผู้กลืนกินท้องฟ้าพลังชีวิตระดับสัตว์ประหลาดแม้ว่าซาเซียนและซามาเซนตาจะเป็นฮีโร่ที่ได้รับความสนใจจากเนื้อเรื่องหลักแต่ในเชิงสกิลพลังแล้วเอเทอร์นาตัสคือบอสใหญ่ที่อยู่เหนือกว่านั้นมากโดยเฉพาะเมื่อมันเข้าสู่สภาวะสูงสุดซึ่งแค่ในร่างปกติเอเทอร์นาตัสก็ดูเหมือนโปเกมอนตำนานทั่วไปที่มีสเตตัสสูงอยู่แล้วแต่เมื่อมันเปลี่ยนร่างเป็นเอเทอร์นาแม็กร่างแห่ขนาดยักษ์ที่เราสู้ในตอนท้ายของภาคซอสแอนด์ชิลค่าสเตตัสรวมจะพุ่งไปถึง 1,125 ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เฟรนไชส์แซงหน้าเทพเจ้าทุกองค์ที่เคยมีมาด้วยพลังป้องกันและพลังโจมตีที่สมดุลในระดับสูงสุดทำให้มันแทบไม่มีช่องโหว่ให้คู่ต่อสู้เจาะเข้าได้เลยจุดที่โดดเด่นที่สุดของเอเทอร์นาตัสคือความอึดที่น่าเหลือเชื่อในร่างปกติมันมี HP อยู่ที่140แต่เมื่อมันอยู่ในร่าง Eternamax ค่า HP จะถูกดันไปจนเต็มเพดานที่255กันเลยทีเดียวด้วยเลือดที่มหาศาลขนาดนี้ประกอบกับพลังป้องกันที่สูงลิฟทำให้เอเทอร์นาตัสกลายเป็นป้อมปราการมีชีวิตที่สามารถรับการโจมตีแรงๆได้หลายครั้งติดต่อกันโดยแทบไม่สะทกสะท้านเลยแถมการผสมผสานท่าที่ค่อนข้างหายากนี้ก็ยังทำให้มันมีความได้เปรียบมากขึ้นด้วยปกติมังกรจะแพ้ทางธาตุแฟรี่อย่างหนักแต่ด้วยธาตุพิษที่เสริมเข้ามาทำให้มันสามารถรับมือกับเหล่าแฟรี่ได้ดีขึ้นเอเทอร์นาตัสไม่ใช่แค่โปเกมอนแต่มันคือภัยพิบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศของภูมิภาคกาลาได้เพียงแค่การขยับตัวแม้ในโหมดการต่อสู้ปกติเราจะไม่มีทางใช้ร่างเอเทอร์นาแมกในการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้เพราะมันโกงเกินไปแต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะบอกได้ว่าเอเทอร์นาตัสนั้นคือจุดสูงสุดของพลังในยุคเจน 8 อย่างแท้จริงอาร์เซอุสปฐมกาลแห่งจักรวาลโปเกมอนผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งตามตำนานของภูมิภาคชินโอเล่าว่าในสถานที่ที่ไม่มีสิ่งใดอยู่นอกเหนือจากความว่างเปล่ามีไข่ใบหนึ่งฟักออกมาและผู้นั้นก็คืออาร์เซอุสหรือที่รู้จักกันในนาม The Original One จึงถูกจัดว่าเป็นโปเกมอนที่อายุยืนยาวที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะที่โปเกมอนตัวอื่นมีอายุไขนับเป็นปีแต่อายุของอาร์เซอุสนั้นคือนิรันดร์เพราะมันดำรงอยู่ก่อนที่เดียวก้าผู้คุมเวลาจะถูกสร้างขึ้นมาซะอีกมันคือผู้สร้าง Creation Trio เพื่อมาดูแลมิติการเวลาและปฏิสสารรวมถึงสร้างเลกการเดียนเพื่อมอบอารมณ์และปัญญาให้แก่สิ่งมีชีวิตในฉบับอนิเมะและภาพยนตร์เราจะได้เห็นพลังที่น่าเกรงขามของเขาทั้งการสรรสร้างและการทำลายล้างเขาสามารถเนรมิตสิ่งที่เคยถูกทำลายไปแล้วให้กลับคืนมาหรือทำให้สิ่งของหายวับไปในอากาศรวมถึงการหยุดเวลาได้ตามใจนึกอาร์เซอุสไม่ใช่พระเจ้าที่นิ่งเฉยเขามีอารมณ์และความรู้สึกที่ชัดเจนในยุคโบราณเขาคอยปกป้องโลกจากภัยพิบัติเช่นอุกกาบาตยักษ์และจะมอบความเมตตาให้กับผู้ปฏิบัติต่อเขาด้วยความจริงใจแต่หากถูกหักหลังหรือหลอกลวงอาร์เซอุสจะเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่งและโจมตีอย่างรุนแรงแบบไม่ไว้หน้าใครในโปเกมอนเลเจนด์อาร์เซอุสมีการเฉลยว่าร่างที่เราจับมาเป็นพวกหรือเห็นในโลกนั้นเป็นเพียงร่างอวตารที่เขาส่งมาเพื่อสื่อสารกับมนุษย์เท่านั้นส่วนตัวตนที่แท้จริงของอาร์เซอุสนั้นดำรงอยู่เหนือจักรวาลในสภาวะที่เป็นอมตะและไร้ที่สิ้นสุดอาร์เซอุสคือคำนิยามของคำว่าที่สุดในทุกด้านอย่างแท้จริงเลยทั้งด้านความเก่าแก่ที่เริ่มมานับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของจักรวาลและพลังที่สามารถสร้างหรือทำลายโลกได้ภายในพริบตาเดียวการที่เทรนเนอร์คนหนึ่งจะได้รับความไว้วางใจจากเขาจึงถือเป็นเกียรติสูงสุดที่หาอะไรเปรียบไม่ได้เลยนั่นเองครับ
เห็นไหมครับว่าโลกของโปเกมอนนั้นไม่ได้มีแค่การต่อสู้เพื่อความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมีแง่มุมพิเศษที่ทำให้แต่ละตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเรื่องราวที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างมีเสน่ห์แม้บางข้อมูลจะดูเหลือเชื่อไปบ้างแต่นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้จักรวาลนี้มีสีสันและน่าค้นหาอยู่เสมอแน่นอนว่ามีโปเกมอนอีกหลากหลายตัวเลยนะครับที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงกันในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอหรืออยากให้เราพูดถึงโปเกมอนตัวไหนเพิ่มเติมอีกก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าเกิดวันนี้ผมให้ข้อมูลผิดไปตรงไหนหรือข้อมูลเป็นข้อมูลเก่ายังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเบนจากอันคันนี่บอยขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม